สวัสดีครับสำหรับทุกท่านนะครับที่กำลังใช้งาน PLC ของ Siemens อยู่นะครับแล้วสนใจที่จะคอร์สดาวโดยการเปลี่ยนจากเซอร์โว Siemens มาเป็นเซอร์โวยี่ห้ออื่นนะครับเราขอแนะนำ Panasonic Servo Motor นะครับถามกันมาหลายท่านมากๆเลยว่าแล้ว Panasonic เนี่ยมันต่อใช้งานแบบ PNP ได้หรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ผมมาเฉลยให้ฟังครับสำหรับการต่อ Panasonic Servo นะครับแบบ PNP นะครับจะเห็นว่าในคู่มือครับทั้งเล่มใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะไม่มีให้ดูเลยครับว่าต่อแบบไหนต่อยังไงซึ่งแต่วันนี้เราได้ทดลองแล้วร่วมกับ Siemens PLC นะครับ S7 Series นะครับต่อเรียบร้อยใช้งานได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเดิมมันต้องต่อแบบไหนแล้วที่จะต้องต่อแบบ PNP ต้องต่อยังไงครับมาชมภาพนี้นะครับเดิมเนี่ยสัญญาณของตัวพานาเนี่ยจะต้องต่อทั้งไฟบวกและไฟลบเข้ากับ I/O นะครับของมันนะครับซึ่งโดยไฟบวกเนี่ยจะเข้าขาเบอร์7ครับแล้วก็ไฟลบเข้าขา41แต่ว่าการต่อแบบใหม่นะครับที่เป็นต่อแบบ PNP นั้นก็จะเปลี่ยนรูปแบบไปนะครับถ้าเห็นจากภาพจะเห็นตรงนี้นะครับว่าขา7นะครับที่เคยต่อไฟบวก24โวลต์นะครับก็ให้เปลี่ยนเป็น0โวลต์แทนนะครับแล้วที่เหลือนะครับขา Input ต่างๆให้ไปต่อเข้าคิวของตัว PLC นะครับหรือว่าฝั่ง Output ก็จะใช้งานได้เลยนะครับก็คือสั่งงานจาก PLC มาเซอร์โวก็จะรับสัญญาณได้เลยขาที่ต้องใช้งานแน่นอนนะครับก็คือเซอร์โวอ่อนนะครับลองจากตัวนี้เลยขาเบอร์29นะครับพอท่านต่อ0โวลต์เข้าไปที่ขา7นะครับแล้วก็สั่ง on output ของ PLC มานะครับแล้วต่อเข้าขา29ปุ๊บพอสั่ง on ปุ๊บไฟก็ต้องติดเซอร์โวก็ต้องรับรู้ว่าอันเนี้ยเซอร์โว on ถ้า on ตัวนี้ได้นะครับที่เหลือก็ใช้งานได้เหมือนกันหมดไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับส่วนด้านล่างนะครับด้านล่างเป็นส่วน output ของตัวเซอร์โวนะครับที่จะ feedback มาให้ตัว PLC นะครับก็คือจะมีสัญญาณ servo ready servo alarm in position แล้วก็ break off นะครับซึ่งไอ้ break off เนี่ยก็เอาไปใช้งานเช็คสถานะตอนสั่ง servo on มันก็จะเช็คว่า servo on อยู่นะครับส่วน servo ready เนี่ยคือเสียบปลั๊กมันก็ on แล้วนะครับโอเควิธีการต่อจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะมีขาคู่กันนะครับขาบวกกับขาลบของแต่ละ output ซึ่งในภาพนี้ก็จะเห็นว่าสีเขียวที่ผมลากไว้ให้ดูเนี่ยก็คือขา24โวลต์เนี่ยต่อเข้า35 37 39แล้วก็11นะครับส่วนขาที่เหลือเนี่ยไปต่อเข้ากับ Input ของ PLC ได้เลยนะครับก็ถ้าเป็น Siemens นะครับก็จะต่อเข้าขา I ข้างบนนะครับด้านบนทีนี้นอกจาก PNP ที่จะต่อใช้กับ Siemens แล้วหรือว่า PLC ยุโรปยี่ห้ออื่นได้นะครับก็ยังสามารถต่อกับ Mitsubishi รุ่นที่เป็นลงท้ายด้วย SS ได้ด้วยนะครับก็คือแบบซอสนั่นเองสามารถใช้งานได้ทุกรูปแบบเลยที่ต้องการใช้งานนะครับทีนี้มาคำถามสำคัญนะครับก็คือตัวเพานะครับตัวเพาเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนหลายท่านสงสัยมากต่อได้ไหมต่อได้อย่างไรนะครับผมให้ดูนะครับตอนนี้นะครับที่ผมทำให้ก็คือเดิมเนี่ยปกติขา1กับขา2ซึ่ง OPC เนี่ย OPC 1กับ OPC 2ปกติต้องต่อเข้าไฟแล้วขาเบอร์4เนี่ยเป็นการจ่ายเพาครับถ้าไปต่อเข้า Mitsubishi ก็ต้องต่อเข้า Y0 ถึง Y4 เนาะต่อเข้าคิวของ Siemens เนี่ยก็ต้องไปดูนะครับว่าแต่ละรุ่นเข้าคิวเบอร์ไหนนะครับก็ไปต่อเข้าคิวเพื่อรับเอาพุทแต่พอต่อแบบ PNP มันสลับกันนะครับก็คือต้องเอา0โวลต์จิ้มเข้าไปที่ขา4แทนนะครับ04กับ6แทนแล้วเอาขาที่เป็นไฟออกมาจาก PLC เนี่ยต่อเข้าขา1กับขา2นะครับเพื่อกำหนดจ่ายเพาข้างนึงกำหนด direction ข้างนึงก็สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับอันนี้ก็คือหมดปัญหาเรื่องการจ่ายเพาสัญญาณ PNP นะครับหรือแบบซอสของ Mitsubishi ได้หมดเลยก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นไอเดียดีๆนะครับที่จะทำให้ทุกท่านที่ใช้งาน PLC แบบยุโรปอยู่นะครับหรือว่าแบบ SS อยู่เนี่ยสามารถที่จะเลือกใช้งาน Panasonic Servo ได้อย่างง่ายดายแล้วถ้ามีคำถามอะไรนะครับสอบถามเข้ามาจากช่องทางด้านล่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Line@ YouTube หรือว่า Facebook ของเราติดต่อเข้ามาได้เลยครับเรายินดีตอบทุกคำถามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ